ได้ของซื้อไปทำ scrapbook ให้พี่เจฮยอนกันก็เดี๋ยวไปดูกันเลยก็คือเป็นแบบว่ากล่องเหมือนเป็นตู้เซฟดูดิคือแล้วโอ้ยแล้วมันก็จะมีกุญแจข้างในนี้เทเวอร์สามารถแบบเอาไปใส่ตังค์ในบ้านได้นะน่ารักแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือมันมีพวกแบบกล่องไม้ลิ้นชักไม้อะไรแบบนี้แล้วคือแบบไว้ใส่เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จริงๆอันนี้น่ารักมากเพราะว่านี่มันเป็นนิทานของฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์สันแบบเจ้าหญิงเงือกน้อยลูกเป็ดขี้เหร่อ๋อก็เคยอ่านแล้วน่ารักมากน่ารักน่ารักเวอร์ตอนนี้เริ่มนอกเรื่องแล้วทุกคนก็คือถุงเท้ามันน่ารักมากดูดิแล้วแบบนี่คือที่ชอบอันนี้มันแบบน่ารักอะแล้วก็แบบมีสีแบบน่ารักทุกคนเรากลับมาบ้านแล้วเหนื่อยมากแล้วก็แบกของหนักมากเพราะว่ารู้สึกซื้อมาเยอะค่อนข้างมากแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างไปที่เราเพิ่งไปช็อปมาในวันนี้แหละว่ามีอะไรบ้างที่จะใช้เอาไปทำสแครปบุ๊กที่เจยอนแล้วก็เอามาแต่งห้องของแต่งห้องก่อนแม่เพราะว่ามันมีไม่เยอะนะเพราะว่าด้วยความอยากได้โอเคมาดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นของแต่งห้องน่ารักมากแบบว่านางเป็นเหมือนแบบขวดโหลแล้วก็เนี่ยมีของข้างในอันต่อไปเป็นอันนี้เป็นแบบเราจะแกะให้ทุกคนดูนะคือมันเหมือนมันทำมาจากโคมไฟหลอดไฟสิเนี่ยเราก็จะมีดอกไม้แห้งข้างในอย่างนี้แล้วก็สิ่งนี้คือสิ่งที่เราชอบมากแบบว่ามากเพราะเราชอบเรียกว่าอะไรแปะอันเนี้ยที่ตอนกลางคืนมันจะแบบวิงออกมาคือจริงๆเราก็มีอยู่ที่เราซื้อมาเนี่ยแหละจาก mr.diy เป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์แล้วเราก็จะวันนี้มาแปะเพิ่มห้องจะได้แบบสว่างตอนกลางคืนความสุขของเราในวัยเด็กซึ่งก็ยังมีความสุขในตอนนี้ด้วยถุงเท้าเพราะมันน่ารักมากสีมันน่ารักมากแล้วมันก็ถูกมากแล้วก็แบบผ้าก็ดีเราก็เลยซื้อมาโอเคมาดูจากเทปก่อนละกันเนาะอันนี้เราซื้อเทป2 หน้ามา2 อันเป็นแบบบางกับแบบหนาที่เผื่อไว้ทำสแครปบุ๊กแล้วก็อันนี้เป็นปากกาไลเวอร์เมดน่ารักปะคือ39 บาทแล้วแบบคือมันน่ารักมากแล้วก็นี้เป็นแบบแพนเนอร์ที่เราถ่ายทุกคนดูนั่นแหละน่ารักมากแล้วก็เป็นสติกเกอร์ทั้งหลายแหล่ที่ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วจากคลิปที่เราทำเนาะนี่ก็แบบน่ารักแล้วก็นี่อันนี้เป็นแบบทำข้างในญี่ปุ่นสติกเกอร์คือเยอะมากจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบให้ดู
ดูดีแล้วคือแบบมันอะไม่แพงเพราะว่ามันอะไรประมาณแบบ39 50 59อะไรเงี้ยแบบคือถูกมากแล้วก็น่ารักมากสติ๊กเกอร์เป็นเล่มก็เหมามา3 เล่มครับก็อันนี้เป็นกระดาษทำสครับบุ๊กคือข้างในมันจะเป็นลายๆแบบตามเนี้ยก็จะซื้อมาทำประมาณนี้ทุกคนของที่เราซื้อมาเดี๋ยวจะไปเริ่มทำสครับบุ๊กกันเลยเย้Some of the old songs. Yes, ma'am. It's been a long time.